เริ่มค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะกำลังจะไปน้ำตกจอกกระดิ่งเดี๋ยวเรามาเดินไปพร้อมๆกันนะคะทางเข้ามาไกลมากแต่ว่าเรามาได้เพราะว่ามีคุณลุงผู้ใหญ่บ้านขับรถพาเรามานอกจากเมื่อวานนี้ลูกของเจ้าของโฮมสเตย์เป็นเดือนด้วยเรียนคณะศึกษาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรจน์นะคะนั่นแหละหล่อไหมออกจะน่ารักมากกว่าคุณแม่หรือเปล่าก็เดินไปเรื่อยๆนะคะเป็นบัตรเข้าคนละ40 บาทแต่ว่าบัตรเนี้ยสามารถที่จะเอาไปเข้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิได้ซึ่งเราจะไปหลังจากเที่ยวน้ำตกเสร็จไปน้ำตกแล้ววันนี้ที่เซอร์ไพรส์มากก็คือเราจะได้ออกทีวีกันด้วยช่องอะไรคะช่อง7 สีทีวีเพื่อคุณรายการเช้านี้ที่นี่หมอชิดมีที่นี่ได้หรอไม่ใช่เช้านี้ที่หมอชิดหรอไม่รู้เหมือนกันพิธีกรก็คือคุณหน่อยแน่เดี๋ยวตัวจริงสวยมากหน้าเป๊ะมากเป๊ะเวอร์สงสัยเอาเมคอัพอาร์ติสต์มาด้วยก็เดินไปเรื่อยๆนะคะระยะทางบอก300 เมตรประมาณ30 วิน่าจะประมาณนั้นเทปน่าจะประมาณอาทิตย์หน้าอาทิตย์2 อาทิตย์อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะทำท่าแบบเชียร์ลีดเดอร์สิอะไรอ่ะก็300 เมตรนะคะตอนนี้กี่เมตรแล้วไม่รู้เหมือนกันก็เดินไปเรื่อยๆแล้วได้ยินเสียงตกยังคะฟังดีๆทางเดินดีมากเลยนะคะคือแบบเดินได้สบายมากเป็นพื้นที่เป็นหินก็เลยไม่ลื่นเดินง่ายจริงๆแล้วที่หมู่บ้านอีตองเนี่ยคุณลุงเขาบอกว่าเพิ่งจะบูมเมื่อ3 ปีที่ผ่านมาก็มาเที่ยวกันได้ค่ะเดี๋ยวนะตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่คะคิดว่าตัวเองเป็นแบบเน็ตไอดอลเหรอคะใช่เป็นเน็ตไอดอลเป็นเหมือนอะไรเนี่ยเป็นชื่ออะไรนะเทพพิทักษ์เปล่าวะไหนทำหน้าเทพพิทักษ์สิคะทำไม่เป็นเว้ยไม่เคยเร็วเร็วไม่เคยดูทำปากแบบทำแก้มมัวแล้วจิ้มเร็วเงี้ยหรือเปล่าแบบนี้หรือเปล่าทำไม่เป็นก็เหมือนอยู่ปรากฏเมมเต็มกูควรหยุดไหมเนี่ยมึงควรหยุด